นะครับชมรมผู้เลี้ยงกุ้งสตูลเครือข่ายผู้เลี้ยงกุ้งสงขลาทุกคนแนะนำว่าวันนี้ข้างหลังยังผมขออนุญาตเริ่มอย่างนี้แล้วกันครับว่าเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราใช้เวลาในช่วงแรกพอสมควรแล้วก็จะไม่กินเวลานานนะครับสำหรับผมเองนะครับสู้ไม่ไหวครับก็สิ่งที่ผมได้รับเกียรติให้มาวันนี้ถือว่ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็แล้วกันว่านะครับสิ่งที่ผมจะมาพูดหรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพวกเราวันนี้ก็คือผมจะมาพูดในหัวข้อนะครับนิเวศบ่อแหล่งเลี้ยงร่วมรักษาจะฟื้นคืนกลับมาได้อย่างไรนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลอย่างนี้ก่อนครับว่านะครับก็เป็นที่ทราบกันดีแล้วครับว่าในส่วนของประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในสมรภูมิที่มีความสำคัญนะครับได้เปรียบสำหรับการทำกิจกรรมทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะพื้นที่สันน้ำนะครับเรามีอะไรครับเรามีพื้นที่ชายฝั่งเรามีนะครับแหล่งน้ำธรรมชาติซึ่งนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับเหมาะสำหรับการทำการเกษตรโดยเฉพาะการเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับแน่นอนครับเมื่อพูดถึงพื้นที่การเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับประเทศไทยเราสามารถเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับได้ในทั่วทุกภูมิภาคโดยเฉพาะการเลี้ยงกุ้งนั้นแน่นอนครับเรามีพื้นที่สำคัญบริเวณพื้นที่ชายฝั่งทั้งตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับสัตว์น้ำที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีว่าทั้งในอดีตปัจจุบันเราได้เรียนรู้เราได้มีประสบการณ์ยาวนานสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำเหล่านี้มาโดยเฉพาะยิ่งแน่นอนครับในบรรดาทั้งหมดทั้งมวลกุ้งก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับโดยเฉพาะตัวนี้นะครับเราทราบกันดีว่าในอดีตเราก็เป็นเบอร์หนึ่งนะครับในการผลิตมาเปลี่ยนมาเป็นกุ้งขาวเราก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งแต่ในส่วนของการส่งออกนะครับแต่ปัจจุบันนี้นะครับก็เริ่มสั่นคลอนนะครับนั่นคือความนะครับในปีอย่างเช่นในปี55นั่นคือความนะครับวันชื่นปีสุดของพวกเราที่เราสามารถนะครับผลิตกุ้งนะครับในอดีตกุ้งกระดำเราทำ250,000พอมาถึงกุ้งขาวเราเท่าทันทีนะประมาณ600,000 ตันแต่ในปัจจุบันนี้นี่ไม่ใช่แล้วนะครับผลผลิตการผลิตสัตว์น้ำทั้งหลายนะครับในปัจจุบันนี้เรามีความสำคัญถือว่ามีความสำคัญเมื่อพูดถึงผลผลิตทั้งหมดแล้วนะครับประเทศไทยโชคดีครับที่เราสามารถผลิตนะครับผลิตจากภาคการผลิตเพาะเลี้ยงนะครับเราสามารถทำผลผลิตได้เกือบ1,500,000 ตันนะครับทั้งนี้เกือบครึ่งหนึ่งมาจากกุ้งและที่สำคัญครับนะครับเราในอดีตที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้ประสบการณ์สำคัญจากการเลี้ยงกุ้งอาศัยความรู้พื้นฐานจากการเลี้ยงกุ้งเรือดำนะครับเปลี่ยนถ่ายมาเป็นในส่วนของการเลี้ยงนะครับกุ้งขาวในปัจจุบันนะครับซึ่งพวกเราก็นะครับทราบกันดีว่ามันถึงการเปลี่ยนถ่ายธุรกิจการเลี้ยงกุ้งนี้มาถึงจุดที่คิดว่าสูงสุดนะครับที่เราได้นะครับใช้องค์ความรู้ต่างๆมาใช้ในการพัฒนาของระบบการเรียน แน่นอนสิ่งที่ผมอยากจะให้เห็นข้อมูลนะครับสำหรับพวกเราก็คือสำหรับภาพนี้เป็นภาพที่ผมอยากจะให้พวกเราทำความเข้าใจให้ดีในอดีตใช่ไหมครับในส่วนของการเลี้ยงกุ้งตัวดำอย่างที่บอกเราเป็นเบอร์หนึ่งเราผลิต250,000 ตันมาตลอดนะครับเต็มที่นะหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับครับเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็ลดลงในจังหวะเดียวกันเรามีกุ้งขาวมารับกราฟเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งนึงและเพิ่มขึ้นสูงแบบไหนครับแบบเท่าตัวและเหตุการณ์จะซ้ำรอยไหมครับที่ดูครับว่าสีขาวที่เพิ่มขึ้นนั้นพอมาถึงวันนี้เราเริ่มชักไม่แน่ใจว่าเรายังยืนอยู่ในเบอร์หนึ่งนะครับเรายังสามารถผลิตกุ้งได้อย่างต่อเนื่องหรือเปล่านะครับทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เตือนใจพวกเราให้ทราบว่านะครับมันเกิดอะไรขึ้นต้องมาคิดทบทวนแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสำหรับก่อนที่เข้าถึงเนื้อหาเนี่ยผมอยากจะให้ข้อมูลพวกเรานี้ถือว่าสัตว์น้ำลักษณะคล้ายๆกันธุรกิจการเลี้ยงสัตว์น้ำเราเจอปัญหาหลายอย่างปัญหาที่สำคัญคือตลาดแน่นอนใช่ไหมครับที่ผ่านมาเราเจ็บตัวยังไงครับขายได้เลี้ยงได้แต่ขายไม่ได้
แต่เลี้ยงได้ก็ยังขายได้ราคาต่ำนะเกือบไป100 กิโลเป็น100นะครับนั่นคือปัญหาแรกปัญหาที่2สำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำคือพ่อแม่พันธุ์นะครับคุณภาพลูกพันธุ์พันธุกรรมหรือสายพันธุ์ตรงนี้ตอบโจทย์นะเพราะว่าในส่วนของการเลี้ยงกุ้งขาวเมื่อเปรียบเทียบกับกุ้งดำแล้ว2 3 4ตอนนี้เราไม่มีปัญหาเราคิดว่าเราไม่มีปัญหานะครับเพราะอะไรครับพ่อแม่พันธุ์ซื้อตัวอีเข้ามาเอามาเลี้ยงมาปรับปรุงพันธุ์ภายในบ้านเราคุณภาพทุกพันธุ์นะครับคิดว่าไม่มีปัญหาพันธุกรรมสายพันธุ์คิดว่าไม่มีปัญหาแต่ก็ไม่แน่นะครับแต่ก็ไม่แน่แต่ตรงนี้ถือว่าได้เปรียบกับกุ้งดำมากเพราะกุ้งดำนี่ครับเอาพ่อแม่พันธุ์มาจากทะเลของเรานะครับซื้อเทคโนโลยีมากักขังเลี้ยงในบ่อนะครับสามารถที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตกุ้งได้หมายเลข 5ต้องระวังดีๆครับหมายเลข 5นะเพราะอะไรในส่วนของอาหารทั้งคุณภาพและราคาเพราะอะไรครับต้องตระหนักดีๆนะครับผมมาพูดวันนี้ในส่วนของเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศทำไมผมให้ราคาสำหรับอาหารมากผมเน้นมากเพราะอะไรครับเพราะอาหารทุกคนทราบดีครับธรรมชาติของอาหารนะครับเป็นต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับนับสักเท่าไหร่ดี50 60 70 80ก็มีนะครับและที่สำคัญเป็นครับราคาแพงยังไม่พอครับสิ่งสำคัญก็คือขึ้นแล้วลงไม่เป็นนะครับเป็นอย่างนี้เพราะทำไมเพราะตอนนี้สิ่งที่เราพบก็คือว่าในส่วนของอาหารนะครับวัตถุดิบอาหารสัตว์ไม่มีทางลงครับยิ่งนับวันยิ่งราคาแพงขึ้นเพราะทุกคนสัตว์จะพยายามนะครับใช้วัตถุดิบแย่งกันกินพูดง่ายๆในส่วนสุดท้ายครับในส่วนของโรคและการจัดการนะเป็นปัจจัยเป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวกันมากในปัจจุบันสำหรับการเลี้ยงกุ้งสมัยก่อนครูบาอาจารย์สอนโรคไม่มีในตำรามีแต่การจัดการแต่ในปัจจุบันเองครับทุกคนต่างกลัวเพราะอะไรครับมันเสียหายจริงต้องยอมรับมันเกิดความเสียหายทำให้เกิดความเสียหายจริงนะครับ ในบรรดาโรคที่เกิดขึ้นกับกุ้งของเราพวกเราเผชิญมาหมดแล้วล่ะผมว่าดวงขาวเหลืองตัวแดงนะครับเรืองแสงนะครับนะครับพวกนี้นะครับล้วนแล้วแต่เป็นอุปสรรคสำคัญนะครับที่ทำให้ธุรกิจการเลี้ยงกุ้งของเรานั้นประสบปัญหาโดยเฉพาะนะครับจนมาถึงนะครับปัจจุบันนี้นะครับในส่วนโรคไตนะครับซึ่งนะครับเป็นสิ่งที่พวกเรากังวลนะเพราะอะไรกังวลเพราะอะไรเพราะว่านะผลผลิตกว่าครึ่งเราหายไปนะครับทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับโดยเฉพาะในส่วนของการเปิดธุรกิจอินเวสต์ถกเถียงกันไปมากมายนะครับในช่วงแรกอะไรก็แล้วแต่นะครับว่ามีสาเหตุมาจากอะไรเต็มไปหมดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ยังหาข้อสรุปไม่ได้ครับนะครับแม้แต่ในทางวิทยาศาสตร์ก็พยายามพิสูจน์ได้แล้วการของเราขออนุญาตกลับมาภาพนี้อีกภาพหนึ่งนะครับจากที่เราได้เรียนรู้นะครับว่าในอดีตเราเคยนำประสบความสำเร็จมากนะครับในส่วนกุ้งดำมากุ้งขาวเราไม่มีประสบความสำเร็จแต่สิ่งสำคัญก็คือนะครับจุดปรับเปลี่ยนจุดหักเหของธุรกิจตรงนี้มันกำลังเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับจากกุ้งดำเห็นไหมครับว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้เราเป็นยังไงเราเคยผลิต 600,000 ตันตอนนี้ 200,000 ปิ่นถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะสิ่งที่ผมตอบนะครับสิ่งที่ผมจะพูดให้พวกเราฟังว่าแน่นอนครับผมมองไปที่ว่านะครับทุกคนจะมองยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่ผมนะครับจะพยายามที่จะสื่อสารกับพวกเราก็คือนะครับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นการนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ผมคิดว่าเชื่อมโยงกับระบบนิเวศโดยเฉพาะระบบนิเวศในบ่อ เป็นอย่างนี้ครับว่านี่เป็นธรรมชาติของการผลิตสัตว์น้ำเป็นยังไงครับตอนแรกดีนะครับเป็นครับดีมากดีเลี้ยงไปเรื่อยเริ่มเลี้ยงยากเลี้ยงไปนานเข้าเลี้ยงยากเป็นโรคง่ายขาดทุนเลี้ยงอีกนะครับเลี้ยงยากโตช้าเป็นโรคง่ายขาดทุนเลี้ยงอีกนะครับเลี้ยงยากโตช้าเป็นโรคง่ายขาดทุนแล้วก็ขาดทุนในกรณีที่ไม่ได้ทำอะไรนะครับในกรณีที่นะครับคนนะครับในสภาพปกติสัตว์น้ำเป็นแบบนี้ครับแตกต่างกับสัตว์บกอย่างอื่นแบบนี้ชัดนะครับและที่สำคัญเป็นยังไงครับถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมมองตรงว่านั่นคือระบบนิเวศใน
บ่อแน่นอนนะครับบางครั้งก็เป็นที่มาของคนบางครั้งมันเป็นคำพูดว่านะครับเป็นคำถามที่ทุกคนถามว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับสัตว์น้ำเป็นแบบนี้ทุกตัวไม่เป็นปลาคือถ้าทำแบบนี้ไปเรื่อยนะครับถามผมตอบกับทันทีว่านะครับเกิดอะไรขึ้นผมบอกไปเลยว่าตรงนี้เรากำลังกินบุญเก่าไปหมดแล้วครับบุญเก่าที่ผมพูดถึงคืออะไรบุญเก่าที่ผมพูดถึงก็คือความอุดมสมบูรณ์ของบ่อครับความอุดมสมบูรณ์ของดินแร่ธาตุที่ปู่ย่าตายายสะสมมามันเริ่มหดหายไปทุกคนต่างเข้าใจว่ากุ้งมันต้องโตจากอาหารชั้นใส่ลงไปความจริงแล้วนะครับส่วนหนึ่งแน่นอนครับมันมาจากความอุดมสมบูรณ์ของดินเมื่อพูดถึงผมจะพยายามจะเชื่อมโยงครับให้เข้าถึงระบบนิเวศกับบ่อเลี้ยงนะครับในทางชีววิทยาแล้วนะครับอันนี้เรื่องวิชาการนิดนึงว่าในส่วนของระบบนิเวศมันก็ประกอบด้วยสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับซึ่งมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน แน่นอนในระบบนิเวศต้องมีผู้ผลิตใช่ไหมครับผู้บริโภคนะครับซึ่งนะครับถ่ายทอดทำนี้ในการถ่ายทอดพลังงานให้ซึ่งกันและกันนะครับและส่วนที่2คือมีความสำคัญอย่างยิ่งก็คือองค์ประกอบที่อันนี้เป็นองค์ประกอบที่มีชีวิตอันที่2คือองค์ประกอบที่ไม่มีชีวิตอย่างเช่นสภาพแวดล้อมที่ภายนอกโดยเฉพาะน้ำ ให้เห็นภาพง่ายขึ้นครับว่า ระบบนิเวศโดยปกตินะครับอย่างที่ผมบอกคือมันเริ่มตั้งแต่ผู้ผลิตนะครับถ่ายทอดพลังงานให้กับผู้บริโภคเป็นระดับขั้นสูงขึ้นจนถึงผู้บริโภคระดับสุดท้ายเมื่อพวกนี้ผู้บริโภคระดับสุดท้ายตายลงไปผู้บริโภคตายลงไปใครครับจัดการผู้ย่อยสลายกับเปลี่ยนถ่ายหมุนเวียนวัฏจักรของแร่ธาตุพลังงานนะครับอยู่นี้เสมอแต่สำหรับบ่อเลี้ยงกุ้งไม่ใช่แตกต่างกันชัดเจนระบบนิเวศของบ่อเลี้ยงกุ้งมันแตกต่างกันกับระบบนิเวศแบบอื่นเนื่องจากอะไรครับขนาดกุ้งเล็กต้องเข้าใจก่อนเลยว่าตอนนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าในส่วนของระบบนิเวศเมื่อกุ้งมันขนาดเล็กเราอาศัยอะไรครับเราอาศัยพื้นฐานของอาหารธรรมชาติเป็นหลักการส่งถ่ายพลังงานและสารอาหารเกิดขึ้นจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคต้นถามว่านะครับในส่วนของระบบนิเวศในบ่อเลี้ยงกุ้งมันแตกต่างกับระบบนิเวศอื่นยังไงตอบได้เลยว่าผู้บริโภคสุดท้ายต้องไม่ตายถูกไหมตายเมื่อไหร่เสร็จเมื่อนั้นใช่ไหมครับและที่สำคัญระบบนิเวศในช่วงแรกนี้เป็นระบบนิเวศผมเรียกว่าระบบนิเวศของกุ้งวัยอ่อนมันอาศัยอะไรมันอาศัยอาหารธรรมชาติเป็นหลักครับส่งถ่ายพลังงานนะครับสารอาหารจากผู้ผลิตผู้บริโภคนะครับส่งถ่ายอะไรครับไปให้ผู้ย่อยสลายและที่สำคัญครับสิ่งที่แตกต่างอย่างใหญ่ก็คือผู้ย่อยสลายกลายเป็นอาหารของผู้บริโภคโดยเฉพาะอาหารธรรมชาติที่มีชีวิตห่วงโซ่ตรงนี้ขาดไม่ได้บอกเลยปัจจุบันตรงนี้เรามองข้ามมันมากเพราะอะไรครับเพราะเราเข้าสู่ระบบนิเวศแบบที่2ก็คือระบบนิเวศของกุ้งใหญ่เป็นไงครับการส่งถ่ายพลังงานนะครับของกุ้งใหญ่มันไม่ได้เกิดขึ้นจากรากฐานตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรครับอาหารที่เราให้ทางแรกถ้าพลังงานถูกส่งไปที่กุ้งนอกจากนั้นพลิกผันครับนะครับปกติแล้วเราอาศัยความสมดุลระหว่างนะครับสิ่งมีชีวิตข้างล่างแต่คราวนี้ไม่ใช่ครับกุ้งจะทำหน้าที่กุ้งขนาดใหญ่กลับกลายเป็นตัวที่ส่งแร่ธาตุอาหารมาให้กับผู้บริโภคผู้ผลิตผู้ย่อยสลายและที่สำคัญตัวนี้กลับกลายมีความสำคัญไม่ได้เชิงในส่วนของการถ่ายทอดพลังงานแต่กลายเป็นตัวสำคัญที่ควบคุมสภาพแวดล้อมหรือระบบนิเวศในบ่อแทนตัวนี้ไปกุ้งไปดังนั้นแน่นอนครับเมื่อพิจารณาแล้วนะครับในส่วนของระบบนิเวศในบ่อกุ้งสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญอยู่ในตรงนี้ครับทั้งนี้นะครับทั้งนั้นเริ่มตั้งแต่การให้อาหารจนมาถึงนะครับองค์ประกอบที่มีชีวิตนะครับในส่วนของบ่อกุ้งโดยเฉพาะนะครับผู้ผลิตและผู้บริโภคตอนนี้เราเห็นอะไรครับสำหรับระบบนิเวศในกุ้งใหญ่อะไรหายไปอาหารธรรมชาติที่มีชีวิตโดยเฉพาะพวกแผงต้นสัตว์หายไปนะครับก่อนหน้านี้นะครับต้องยอมรับว่าความสำคัญนะครับของนะครับผู้บริโภคพวกนี้มันทำหน้าที่สำคัญยังไง
นอกจากมันกินพวกนี้แล้วไม่ใช่ครับมันยังจัดการควบคุมสมดุลของผู้ย่อยสลายด้วยมันสามารถใช้ผู้ย่อยสลายเป็นอาหารนี่คือลักษณะทางระบบนิเวศวิทยาซึ่งแตกต่างกับระบบการเลี้ยงสัตว์ชนิดอื่นครับนะครับและที่สำคัญนี่คือภาพสิ่งที่เราเห็นว่าในระบบการเลี้ยงกุ้งทั้งหมดนี่คือภาพรวมของระบบนิเวศเมื่อเราใส่อาหารเข้าไปให้กุ้งกินมันเกิดนะครับปฏิสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตเกิดขึ้นในบ่อเป็นอย่างนี้ครับตั้งแต่นะครับสมดุลของแบคทีเรียสมดุลของแพลงก์ตอนสมดุลของแร่ธาตุสารอาหารนะครับภายในบ่อเป็นแบบนี้สิ่งสำคัญกับการหนึ่งที่พวกเราควรรู้นะครับว่าในระบบนิเวศของการเลี้ยงสัตว์น้ำนั้นนะครับสัตว์น้ำทุกตัวไม่ว่าจะเป็นกุ้งหรือปลาเมื่อลงไปอยู่ในน้ำแล้วข้อสำคัญต้องรู้จักก็คือว่านะครับในระบบนิเวศซึ่งปลาเป็นผู้บริโภคกุ้งเป็นผู้บริโภคสุดท้ายนั้นลักษณะสำคัญคือมันเป็นสัตว์เลือดเย็นตรงนี้ต้องเข้าใจดีว่านะครับสำหรับสัตว์เลือดเย็นนั้นมันมีลักษณะสำคัญยังไงนะครับบอกเลยว่านะครับตรงนี้ทุกคนต้องเข้าใจว่าในส่วนของสัตว์เลือดเย็นเองตัวมันเองปัจจัยที่มีความสำคัญที่สุดก็คือในส่วนของอุณหภูมิปัจจัยนี้นะครับเพราะอะไรเมื่อไรก็ตามที่อุณหภูมิขึ้นลงส่งผลต่อการชีวิตของมันโดยตรงอย่างเช่นอุณหภูมิต่ำไม่กินอาหารอุณหภูมิสูงเป็นครับอุณหภูมิสูงขึ้นกับกินอาหารมากกว่าปกตินอกนั้นเท่านี้ยังไม่พอครับกุ้งหรือปลาหรือสัตว์น้ำทั่วไปมันอาศัยอยู่ในตัวการที่เป็นน้ำนะซึ่งแตกต่างกับสัตว์บกสัตว์ปีกชัดเจนที่สำคัญน้ำเป็นยังไงครับเหมาะสมต่อการมีชีวิตของเชื้อโรคมีความหลากหลายของเชื้อโรคสามารถแพร่กระจายได้เร็วกว่าอากาศหลาย10 เท่าครับนะครับที่สำคัญมีคุณภาพน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องมากมายหลายประการถ้าจะให้วัดกันจริงๆโอ้โหเต็มไปหมดเป็น10 ตัวนะครับการขึ้นลงของคุณภาพน้ำบางตัวส่งผลต่อการมีชีวิตของกุ้งโดยตรงและที่สำคัญป่วยแล้วสังเกตยากดูอีกทีนึงถ้าเป็นบัวเหลืองเป็นครับสีส้มเต็มบ่อแล้วสูบน้ำจับไม่ทันเป็นแบบนั้นนะครับนอกจากนี้ยังต้องยอมรับว่านะครับต้องยอมรับตรงว่าในส่วนของสัตว์นะครับในส่วนของสัตว์น้ำนั้นระบบคุ้มกันด้อยกว่าและที่สำคัญเมื่อป่วยแล้วรักษาได้ยากต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนครับว่านั่นคือลักษณะของนะครับสัตว์น้ำที่อยู่อาศัยในระบบนิเวศปกตินอกจากนี้ระบบการเลี้ยงในปัจจุบันยังส่งเสริมทำให้เกิดความผิดปกติโดยเฉพาะการเกิดโรคเร็วมากเพราะอะไรครับเพราะปกติถ้ากุ้งจะป่วยสัตว์น้ำจะป่วยแน่นอนครับสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงคือคุณภาพน้ำทั้งเคมีชีวฟิสิกส์นะครับถ้ามันปกติไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันขึ้นลงเกิดอะไรขึ้นครับนะครับตอนแรกยังไม่ป่วยยังไม่ตายทันทีนะครับ เครียดก่อนหลังจากนั้นก็ป่วยนะครับที่เป็นสเต็ปปกติเลยนะครับนอกจากนี้เมื่อพิจารณาถึงความสำคัญของระบบการเลี้ยงกับการเกิดโรคเราจะพบว่าระบบการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในปัจจุบันล้วนแล้วแต่ใช้ระบบการเพาะเลี้ยงแบบหนาแน่นเป็นครับปล่อยสัตว์น้ำมีหนาแน่นให้อาหารที่มากเป็นทั้งปริมาณและคุณภาพสิ่งที่เกิดตามมาคือถ้าอาหารหรือสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากเมื่อไหร่มันไปไหนครับมันอยู่ในรูปนี้ครับมันสะสมในรูปของสารอินทรีย์และสารอินทรีย์ไปไหนต่อครับไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้อยู่แค่นั้นไปไหนต่อไปที่คุณภาพอาหารทันทีเคมีชีวฟิสิกส์เปลี่ยนส่งผลทำให้กุ้งเครียดอ่อนแอนี่คือแพทเทิร์นการเกิดโรคในสัตว์น้ำในระบบนิเวศวิทยาเท่านั้นยังไม่พอครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้รับผลกระทบจากสภาพแวดล้อมบางอย่างซึ่งเราไม่สามารถควบคุมได้อย่างเช่นสภาวะอากาศฤดูกาลการเปลี่ยนแปลงคุมไม่ได้ครับนะครับยิ่งทำให้การเกิดโรคหรือการเปลี่ยนแปลงในระบบนิเวศเกิดขึ้นได้เร็วและหนักหน่วงยิ่งขึ้นที่สำคัญภาพนี้ผมวาดมาตั้งแต่ผมเรียนปริญญาตรีแล้วนะครับถ้ามีการเลี้ยงสัตว์น้ำหรือไปปกติกุ้งจะป่วยตอนไหนกุ้งปลาจะป่วยนู่นท้ายๆของการเลี้ยงแต่ถ้าเราเลี้ยงไปเฉยโดยไม่ทำอะไรมันนะครับสิ่งที่เราพบก็คือยิ่งเลี้ยงไปไอ้ช่วงวิกฤตของการป่วยไม่ต้องรอเดือน3 เดือน 4ครับกลับมาแล้วเดือนหนึ่งก็เจอแล้วครับกุ้งตายปลาตายตั้งแต่เดือนแรกนะและที่สำคัญตอนนี้ผมกำลังจะเชื่อมโยงให้เห็นภาพว่าระบบนิเวศในส่วนของบ่อเลี้ยงมันมีความสัมพันธ์กับระบบนิเวศของแหล่งเลี้ยงยังไง
นะผมบอกเลยว่านะครับสองส่วนนี้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากนะครับในบ่อเลี้ยงเองมันมีกุ้งน้ำดินข้างนอกระบบนิเวศแหล่งเลี้ยงที่เราเลี้ยงกุ้งกันอยู่ในปัจจุบันเป็นแบบไหนครับชายฝั่งป่าชายเลนถามว่ามีความใกล้ชิดสัมพันธ์ไหมผมบอกเลยว่านะครับถ้าระบบนิเวศข้างนอกเสียไม่ต้องพูดถึงครับข้างในเลี้ยงกุ้งไม่ได้แน่นอนนะครับยิ่งในปัจจุบันนะครับเราได้เห็นภาพตรงนี้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับไปดูเลยว่าถ้าแหล่งเลี้ยงไหนสภาพแวดล้อมข้างนอกแย่รับรองครับเลี้ยงกุ้งลำบากนะครับเราเห็นภาพนี้ชัดเจนนะครับบ่อเลี้ยงกุ้งรายล้อมด้วยอย่างเช่นรายล้อมด้วยนะครับพื้นที่ชายฝั่งพื้นที่ป่าชายเลนนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์นะครับซึ่งเป็นถือว่านะครับเป็นแหล่งคัดกรองนะครับสิ่งปฏิกูลต่างๆนะครับช่วยในการฟื้นฟูสภาพน้ำนะครับสภาพธรรมชาติต่างๆรวมทั้งทะเลเปิดต่างๆนี่คือลักษณะการนะครับเลี้ยงกุ้งของเราในปัจจุบันนะครับเป็นสภาพแวดล้อมซึ่งมีความใกล้ชิดนะครับแล้วก็นะครับถือว่านะครับมีการแลกเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์นะครับระหว่างระบบนิเวศของบ่อเลี้ยงและระบบนิเวศของแหล่งเลี้ยงอยู่กันเป็นเสมอเพราะอะไรครับน้ำที่ใช้มาจากไหนมันก็มาจากระบบนิเวศภายนอกนะครับน้ำที่ใช้แล้วต้องยอมรับใช่ไหมครับว่าเราไปไหนใช่ไหมครับถ้าดีออกไปไม่มีปัญหาแต่ถ้าเอาของข้างในบ่อแล้วนะครับซึ่งเป็นของเสียออกไปข้างนอกแน่นอนครับมันกลับมาด้วยความรวดเร็วในแนวทางในส่วนของการจัดการระบบนิเวศครับซึ่งผมจะเน้นเป็นพิเศษสำหรับในส่วนของบ่อเลี้ยงก่อนนะว่าจะชี้ภาพเห็นว่าในปัจจุบันเราการจัดการระบบนิเวศของเรานะครับมันมีจุดอ่อนนะจุดแข็งตรงไหนผมจะชี้ให้เห็นครับว่าในการจัดการโดยทั่วไปผมใช้หลักการจัดการทางการบริหารสระน้ำธรรมดาเขาพูดถึงอะไรบ้างครับพูดถึงหลักการบริหารสระน้ำธรรมดาเลยครับว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จของการบริหารสระน้ำมีกี่อย่างเริ่มแต่พันธุ์ดีอาหารดีน้ำดีสภาพแวดล้อมดีนะครับ4อย่างนี้สำคัญแต่สิ่งสำคัญก็คือถ้าไม่ทำสิ่งนี้ครับก็คือการจัดการไม่มีประโยชน์ต่อให้พันธุ์ดีอาหารดีน้ำดีสภาพแวดล้อมดีนะครับถ้าไม่จัดการไม่มีประโยชน์และที่สำคัญนะครับในปัจจุบันสิ่งที่ผมเห็นพวกเราหรือว่าเกษตรกรทั่วไปทำน้อยนิดหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นปัญหานะครับสิ่งแรกที่ผมเห็นคืออะไรครับน้ำการบริหารจัดการน้ำมองข้ามสิ่งหนึ่งไปคือดินครูบาอาจารย์ท่านสอนนะครับเลี้ยงปลาต้องเลี้ยงน้ำเลี้ยงน้ำต้องเลี้ยงดินเพราะอะไรดินกับน้ำคือสิ่งเดียวกันต้องเข้าใจว่าดินกับน้ำคือสิ่งเดียวกันน้ำนะครับต่อให้น้ำเข้ามาดีไงถ้าดินเลี้ยงปลาแย่ไม่มีประโยชน์ครับนั่นคือมองใหม่ซะเกษตรกรหลายๆคนอาจารย์ไม่เชื่อหรอกน้ำก็น้ำดินก็ดินคนละเรื่องผมเลี้ยงบอกกูดีไม่เกี่ยวผมใช้ไม่เกี่ยวไม่ต้องเกี่ยวกับดินเลยไม่ต้องมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับดินแล้วน้ำคุณมาจากบ่อพักมาจากไหนนะครับเพราะสำคัญครับตรงนี้นะครับผมบอกว่านะครับในภาพที่ผมโชว์ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศกุ้งขนาดเล็กกุ้งขนาดใหญ่สิ่งที่ซัพพอร์ตสิ่งที่สนับสนุนเกื้อกูลระบบการเลี้ยงนะครับระบบนิเวศของการเลี้ยงคือตรงนี้ครับมองใหม่เลยส่วนที่2ก็คืออาหารถามว่าอาหารดีหรือยังในปัจจุบันผมเชื่อมั่นว่าอาหารคุณภาพดีแต่สิ่งหนึ่งที่เราเบาไปก็คือการจัดการการให้อาหารผมมองว่ายังส่งผลต่อระบบนิเวศโดยตรงเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะบอกครับส่วนที่3ก็คือในส่วนของพันธุ์ดีถามว่าพันธุ์ดียังมีคนหลายคนสงสัยนะครับแน่นอนเราซื้อเข้ามาเราบอกว่านี่สุดยอดนะสุดยอดสายพันธุ์กุ้งนะเอามาเลี้ยงเห็นไหมผลิตได้แค่600,000 ตันดีไหมโตเร็วก็เร็วนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับผมเห็นนะครับสิ่งหนึ่งที่เรายังทำได้ไม่ดีก็คือการจัดการพ่อแม่พันธุ์เพราะอะไรเดี๋ยวจะบอกครับตามมาด้วยการจัดการลูกพันธุ์นะครับ2 สิ่งตรงนี้นะครับเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลนะครับที่ทำให้นะครับการเลี้ยงกุ้งในบ้านเรานะครับมันเกิดการบิดเบี้ยวอะไรสักอย่างนอกจากนี้นะครับในส่วนของสภาพแวดล้อมยอมรับนะครับว่าปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงด้วยความรวดเร็วและมันส่งผลกระทบค่อนข้างหนักนะครับจัดการอย่างอื่นได้ในภาพนี้เราเห็นว่าเราจัดการอะไรครับในระบบนิเวศเราจัดการกุ้งเราจัดการดินเราจัดการน้ำ
นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ค่อนข้างยากคือสภาพแวดล้อมเพราะอะไรครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าในส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับบทฐานแล้วจริงโทษทีครับในส่วนของสภาพแวดล้อมนะครับว่านะครับสภาพแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี้มีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้นขอมาใกล้ๆผมได้ไหมครับเพราะอะไรครับในส่วนของสภาพแวดล้อมต้องยอมรับว่าในระบบนิเวศมันมีทั้งส่วนที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้นะครับอย่างเช่นควบคุมได้ขนาดบ่อความหนาแน่นพวกนี้คุมได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้คือฤดูกาลนะครับอากาศสภาพอากาศพวกนี้นะครับฤดูกาลเราคุมไม่ได้การขึ้นลงของนะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศเราควบคุมไม่ได้แต่มีตัวหนึ่งครับที่น่าสนใจในระบบนิเวศซึ่งอยู่กึ่งกลางครับระหว่างคุมได้และคุมไม่ได้อย่างเช่นอะไรนะครับคือพวกคุณภาพน้ำหลายตัวคุมได้ครับแต่บางตัวคุมไม่ได้เช่นอุณหภูมิซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะครับเพราะว่านะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เกิดขึ้นผมเห็นชัดๆก็ว่าในการเลี้ยงกุ้งน่ากลัวตรงไหนครับโดยเฉพาะยิ่งกรณีฝนตกใช่การนิดนึงนะคะ ครับประกาศนะคะท่านเจ้าของรถหมายเลขกไก่จอจานนะคะ3124ปัตตานีไปที่รถลงท่านด่วนเลยค่ะกไก่จอจาน3124ปัตตานีนะคะเชิญที่รถลงท่านด่วนเลยค่ะครับเห็นไหมครับครับในสิ่งที่นะครับการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมที่เราต้องระวังมากที่สุดในปัจจุบันก็คือคงเห็นแล้วว่านะครับได้หลายเหตุการณ์เช่นฝนตกหรือว่าการขึ้นลงของอุณหภูมิเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมแน่นอนครับมันส่งผลต่อทั้งนะครับโดยตรงและทางอ้อมต่อกุ้งอย่างเช่นเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมแน่นอนครับคุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงก่อนส่งผลต่อตรงกุ้งแล้วก็ส่งผลต่อนะครับระบบนิเวศต่างๆทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างตามมานะครับเดี๋ยวผมจะเน้นเป็นพิเศษเมื่อมาพูดถึงตรงนี้แล้วทำยังไงล่ะระบบนิเวศเราปัจจุบันทำยังไงล่ะมันถึงจะนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับทำไมนะครับผมก็ขออนุญาตย้อนกลับไปตรงนี้นึงว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับการลดลงของผลผลิตที่เกิดขึ้นนะครับแนวโน้มแบบนี้นะครับมันเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับอย่างที่ผมตอบไปแล้วว่าเราใช้ความอุดมสมบูรณ์หายไปนะครับขอบคุณครับโอเคนะครับถามว่านะปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นการที่ผลผลิตลดลงถามว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไรไอ้บุญเก่าที่ผมว่ามันคือสิ่งต่อไปนี้ครับยิ่งเลี้ยงกุ้งนานเข้าไปครับเรากำลังทำให้เป็นแม่น้ำดินและเสื่อมดินมันเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์เท่านั้นเองไม่พอครับระบบการบริหารน้ำของเราทำให้มีการสะสมของเสียในบ่อมากขึ้นเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีการสะสมสารพิษชัดเจนทุกรอบที่การเลี้ยงไปดูเลยครับว่าสีดำๆนั้นคืออะไรนะครับและที่สำคัญครับเสื่อมโทรมไม่พอสะสมของเสียสะสมสารพิษมีการสะสมของเชื้อโรคยิ่งเลี้ยงนานไปเท่าไหร่นะครับบ่อเลี้ยงเรากำลังเป็นบ้านของเชื้อโรคส่งผลยังไงครับนี่ครับคือสาเหตุหลักที่ทำให้ดินและน้ำสมบูรณ์ทำให้ระบบนิเวศในบ่อของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่เลวร้ายลงผลของการของดินและน้ำเสื่อมโทรมมันส่งผลต่ออะไรครับต่อระบบการเลี้ยงแน่นอนครับเห็นชัดเจนที่สุดครับก็คืออาหารธรรมชาติน้อยลงคืออะไรขึ้นอีกเท่านี้ไม่พออัตราเมื่ออาหารธรรมชาติน้อยลงอัตราการรอดของลูกกุ้งต่ำนะครับอะไรครับเลี้ยงก็ยากนะครับคุณภาพน้ำเปลี่ยนแปลงง่ายนะครับอะไรเชื้อโรคต่างเจริญเติบโตได้ดีกุ้งยอมรับเชื้อโรคง่ายเกษตรกรตอบสนองทันทีโดยการใช้ยาสารเคมีเพราะเร็วที่สุดสุดท้ายครับนี่คือผมตอบเลยว่าการที่ทำให้สาเหตุที่ทำให้ผลผลิตในบ่อเลี้ยงเราทั้งที่เลี้ยงมานานๆตอนแรกเลี้ยงดีเลยเลี้ยงไปทำไมผลผลิตลดลงเป็นเพราะสาเหตุนี้ยกตัวอย่างครับง่ายๆเลี้ยงกุ้งตันยังไงXR 1.5ขี้เหร่สุดนะถามว่านะครับต้องใช้อาหารเท่าไหร่ต้องใช้อาหาร 1.5 ตันเลี้ยงกุ้งไปแล้วเฮ้ย
ใส่ไป1.5 ตันหายไปใน500เอากุ้งนะครับที่ว่าตันหนึงตัวนั้นไปหีบน้ำออกให้หมดเดี๋ยวกุ้งกิน300หายไปเท่าไหร่ครับตัน2สงสัยไหมครับว่าหายไปไหนไม่สงสัยครับผมไม่สงสัยเพราะมันอยู่ตรงนี้ยิ่งเลี้ยงไปนานเท่าไหร่เองครับยิ่งเลี้ยงนานเท่าไหร่มันยิ่งสูงขึ้นสะสมอยู่ในบ่อไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ผมไม่สงสัยนี่ตอบโจทย์เลยว่านะครับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในส่วนของบ่อเลี้ยงกุ้งมันเป็นแบบนี้ยิ่งเลี้ยงนานเข้าแน่นอนคนไหนไม่จัดการคนไหนไม่เตรียมบ่อดีๆนะครับของเสียสิ่งถ่ายยิ่งสะสมอยู่ในบ่อปัญหาต่างๆยิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้วทำยังไงล่ะในปัจจุบันนี้เกษตรกรผมบอกว่าต้องปรับตัวอย่างถึงที่สุด5อย่างที่ผมพูดถึงต้องปรับตัวไปพร้อมกันทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้แต่ในส่วนของเกษตรกรทำได้มากที่สุดผมบอกเลยว่าพันทำได้ไหมพันไม่ใช่หน้าที่นะครับของบริษัทของทางในส่วนของราชการที่รับผิดชอบอาหารแน่นอนตอนนี้ผมมั่นใจนะบริษัทอาหารนะครับแต่เรื่องการจัดการอาหารต้องทำเองน้ำเองครับต้องทำเองครับน้ำกับดินต้องทำเองการจัดการสภาพแวดล้อมต้องทำเองมีอะไรบ้างครับที่เราต้องทำผมดูแล้วผมสรุปให้มีหลากหลายแต่ผมสรุปให้ใจความสำคัญเอาเฉพาะที่สำคัญก็แล้วกันอาจารย์ไม่ต้อง100%ไม่ต้องดีเหมือนเดิม100%ก็ได้ผมขอแค่70-80%เท่าที่เคยเลี้ยงได้ทำยังไงล่ะครับสิ่งหนึ่งผมขอแลกเปลี่ยนเลยก็แล้วกันคิดใหม่ความหนาแน่นเพราะอะไรครับตอนนี้ทุกคนถ้าพูดถึงอาจารย์ลดความหนาแน่นเป็นไงขัดใจเพราะอะไรตอนนี้อาจารย์รอบนี้ตันนึงนะรอบหน้าขอตันครึ่ง2 ตันก็แล้วกันขออะไรเอาคุณอาจารย์ขอปล่อยเยอะไว้ก่อนปล่อยทำไมอาจารย์ปล่อยไว้ก่อนปล่อยเลยปล่อยเผื่อตายบวกไปแล้วเนี่ย20% 10% 20%ปล่อยเผื่อตายแล้วเป็นครับทุกคนได้ตายสมใจในปัจจุบันทุกคนได้ตายสมใจตอนแรกมันหลอกครับธรรมชาติมันหลอกระบบนิเวศมันหลอกเราให้ใช้ไปเอาคุณเอาไปแต่ตอนนี้ก็เอาคืนตอนนี้ขอคืนและคืนหนักด้วยครับสายป่านยาวก็ยาวไปสิ่งหนึ่งผมแชร์เลยว่าความหนาแน่นถามว่าแน่นได้ไหมแน่นได้ครับพี่ไปจัดการเอาก็แล้วกันเน้นการจัดการดีขึ้นก็แล้วกันแต่ถามว่าเป็นครับทุกรอบที่เลี้ยงบุญเก่าที่เคยเก็บสะสมในบ่อเริ่มหายไปส่วนที่2ครับที่เราคอยทำได้สายพันธุ์แน่นอนครับมันเป็นหนึ่งใช้สายพันธุ์และลูกพันธุ์ที่มีคุณภาพเพราะอะไรเพราะสัตว์ที่มีพันธุกรรมดีแน่นอนครับมันจะส่งผลต่อความอยู่รอดส่งผลต่อการตอบสนองการใช้อาหารขับถ่ายกินอาหารขับถ่ายและสามารถตอบสนองต่อความต้องการเราได้ดีอันที่3ก็คือใช้อาหารที่มีคุณภาพการใช้อาหารที่มีคุณภาพดียังไงต่อระบบนิเวศในบ่อแน่นอนครับพูดง่ายๆกินไป100ใช้80-90กับอีกประเภทหนึ่งกิน100แล้วเหลือ50อยู่ที่ค้างบ่อครับอยู่ที่ในบ่ออันที่4คือทำซะครับอันนี้ควบคุมการให้อาหารในระดับที่เหมาะสมควบคุมยังไงเดี๋ยวผมชี้ประเด็นให้ฟังว่าประเด็นไหนที่พวกเราต้องควบคุมอันที่5ควบคุมคุณภาพน้ำที่มีความสำคัญตัวไหนบ้างมีหลากหลายผมไม่เอาเยอะๆไม่ต้องวัดทุกตัวแต่ผมเน้นบางตัวสุดท้ายครับในส่วนของการเตรียมบ่อส่วนของการเตรียมบ่อผมเน้นเป็นพิเศษวันนี้ผมขอแลกเปลี่ยนกับพวกเราก็แล้วกันว่าแนวทางการเตรียมบ่อที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดเป็นยังไงทั้ง1 ถึง 6ตรงนี้ผมคิดว่าในส่วนของเกษตรกรเป็นส่วนที่สามารถทำได้ปรับตัวก่อนครับกลับมาย้อนหลังกลับมาย้อนทบทวนในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราได้ทำอะไรไปหนักเบาอะไรมาดูกันครับในส่วนของการจัดการแน่นอนส่วนที่อย่างที่ผมบอกครับมีส่วนที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ผมให้น้ำหนักมากครับในส่วนของคุณภาพน้ำหลายๆคนอาจารย์ก็ทำอยู่ทุกวันนี้ในรายละเอียดแล้วแน่นอนครับมันมีความหลากหลายมีหลายตัวแต่ความจริงแล้วไม่ต้องทำได้หลายตัวก็ได้เอาตัวที่มีความสำคัญโดยเฉพาะผมเน้นเป็นพิเศษครับกายภาพตัวที่คุมไม่ได้ถามว่าคุมไม่ได้แล้วทำอะไรกับมันใช้หลักการบริหารน้ำก็ไปช่วยครับช่วยทำอะไรลดบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นทำได้
ในส่วนสำคัญเคมีต่างๆอย่างเช่นออกซิเจนความเป็นด่างความเป็นกรดเป็นด่างแอมโมเนียพวกนี้เราสามารถคุมได้ส่วนใหญ่สามารถคุมได้ และบางตัวผมเน้นเป็นพิเศษครับผมจะเน้นไฟดูครับว่าตัวไหนผมจะเน้นมันจะคุมได้หลายปัจจัยที่เกิดขึ้นนะครับในต่อมนุษย์คุมได้หลายปัจจัยในระบบนิเวศ ในส่วนของสายพันธุ์ปัจจุบันเป็นไงครับเราชอบแบบไหนโตเร็วทนโรคทนต่อสภาพแวดล้อมแต่อย่าลืมครับลักษณะที่เราต้องการตรงนี้มันขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับพันธุกรรมและสภาพแวดล้อมสภาพแวดล้อมคืออะไรคือการเลี้ยงดูของเราปัจจุบันเน้นนี่ครับยิ่งสั้นยิ่งดี60 วัน70 วัน70กิโลในทางเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำต้องระวังครับว่าถ้าจัดการระบบนิเวศในบ่อไม่ดีเป็นครับยิ่งสั้นยิ่งอันตรายผมบอกไว้เลยเพราะอะไรกว่าจะถึงวันนั้นกว่าจะถึง60 วัน70 วันที่เราว่าต้องไปให้ถึงคิดดีๆครับว่าเราทำอะไรกับบ่อนะครับอย่างเช่น50 วัน60 วัน60 วัน70 วันนะครับเราทำอะไรกับบ่ออาหารมากมายมหาศาลถามว่าธรรมชาติมันทำงานไหวไหมมันทำไม่ไหวครับมันจะทำไหวเฉพาะช่วงแรกพอเต็มที่แล้วถึงระดับหนึ่งมันเอาคืนครับไม่ไหวนะครับนั่นคือในส่วนสายพันธุ์นะครับ ที่สำคัญคุณภาพทุกพันธุ์จำเป็นต้องตรวจครับผมบอกเลยว่าเราจะนะครับใช้แบบไหนตามใจนะครับมายังไงใช้อย่างนั้นผมคิดว่าตรงนี้เสี่ยงนะครับในส่วนของกรมประมงเองเนี่ยผมก็นะครับโอเคแหละนะครับมีมาตรฐานขึ้นมานะครับผมแนะนำเลยว่าในต่อไปลูกกุ้งที่ใช้ควรจะต้องผ่านมาตรฐานในสักอย่างที่ประกันก่อนว่าเราไม่ได้เอากุ้งพิการไปเลี้ยงนะเราไม่ได้กุ้งที่พร้อมที่จะตายไปเลี้ยงนะในส่วนของอาหารและการจัดการการให้อาหารประเด็นนี้ต้องคิดใหม่ครับเพราะอะไรอย่างที่ผมบอกปัจจัยการผลิต 50-60% อยู่ที่อาหารล้านหนึ่งต้องจ่ายอาหาร600,000ล้านหนึ่งนะไม่เสียใจบ้างหรือบางคนนะครับถ้าอาหารอาจจะ 70% 80% คิดดูครับว่าถ้าบีบตรงนี้ลงมานับจาก600,000 700,000มาเป็น500,000 600,000มีตังค์เหลือเพิ่มขึ้นนะครับ200,000เป็นอย่างต่ำเป็นแบบนี้ดูครับว่านะครับมีโอกาสได้เรียนรู้กับบางประชาชนว่าการใช้อาหารที่มีประโยชน์มันขึ้นอยู่กับปัจจัยบ้างมีอยู่2 ส่วนครับก็คือผู้ผลิตอาหารแล้วก็คนใช้อาหารเกษตรกรต้องมองใหม่ครับว่าในนี้เรานะครับไม่พูดถึงเพราะว่านะครับเป็นหน้าที่ของบริษัทอาหารอยู่แล้วแต่สิ่งที่ต้องพูดถึงกับเกษตรกรก็คือเห็นไหมครับรับผิดชอบบริษัทอาหารรับไป 50% เกษตรกรรับไปอีกครับ 50% ต้องทำอะไรบ้างการจัดการข้อมูลฟาร์มและสภาพแวดล้อมอะไรอีกครับการจัดการการให้อาหารให้เหมาะสมและที่สำคัญอีก 10% การจัดเก็บพวกนี้ทำได้เกษตรกรต้องรับผิดชอบไปรอบนี้ครับตรงนี้น่าสนใจอาหารที่เลี้ยงสัตว์น้ำในปัจจุบันเป็นไงครับต่อให้ผลิตอาหารพรีเมียมเกรดสุดยอดที่สุดของโภชนะเอาไปเลี้ยงให้เกษตรกร100 คนไปเลี้ยงเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เสมอไม่ต้องถามครับนะไม่ต้องนั่นเลยครับว่าเป็นแบบนี้เสมอเพราะอะไรครับจะต้องมีคนขี้เหร่สุดใช่ไหมแล้วก็ดีที่สุดแบบนี้เสมอส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับตอบคำถามที่ผมหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับสิ่งหนึ่งก็คือต้องยอมรับก่อนว่าสภาพภูมิประเทศในแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันอันที่ 2ครับสำคัญที่สุดคือการจัดการที่ทุกคนทำได้ไม่เหมือนกันทำได้ไม่เท่ากันแตกต่างกันดังนั้นคือหน้าที่เราก็คือนะครับทำให้เคิร์ฟตรงนี้ในส่วนใหญ่จัดการให้มากขึ้นนะครับให้เอา FCR ให้ดีๆหน่อยนะครับโดยการใส่การจัดการเข้าไปและที่สำคัญนี่มีการรายงานแล้วว่าเห็นไหมครับว่าอันนี้ดีที่สุดครับนะครับปัจจัยการผลิตเป็นครับอาหารในส่วนของอาหารความสำคัญของมันเป็นต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดแต่ทุกคนเป็นไงครับด้วยจานไม่กลัวทำไมมีตังค์ซื้อหรือยังและที่สำคัญอย่าลืมครับตรงนี้ที่เกี่ยวข้องกับระบบนิเวศโดยตรงคืออะไรมันเกี่ยวเนื่องโดยตรงกับระบบนิเวศเพราะอะไรอาหารที่เราให้เข้าไปเป็นแหล่งของธาตุอาหารภายในระบบนิเวศจากการไม่ดีเป็นครับเนี่ยครับมันเข้าไปอย่างเช่นยกตัวอย่างเลยเช่น 78% มาจากอาหารไหลไปในบ้านครับอยู่ในตัวกุ้งอยู่ในตะกอนสะสมไหลไปกับน้ำที่ถ่ายออกแพลงก์ต้นพืชอะไรก็แล้วแต่แพลงก์ต้นสัตว์ถ่ายออกไปดังนั้นการจัดการการให้อาหารเองครับถ้าให้พวกธาตุอาหารต่างๆเข้าไปอยู่ตัวกุ้งมากที่สุดแน่นอนเกิดขึ้นครับและธาตุต่างๆมันหลุดออกไปนะครับข้างนอกน้อยกุ้งใช้ประโยชน์ได้เต็มที่
เป็นอย่างนี้ครับสิ่งสำคัญผมย้ำว่าอาหารมันเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศโดยตรงเพราะเมื่อกุ้งใหญ่ขึ้นแน่นอนครับอาหารจะเป็นตัวที่ให้แร่ธาตุพลังงานเข้ามาโดยตรงในระบบนิเวศนะครับแน่นอนถ่ายออกไปนะครับไปพูดทุกครั้งในเวทีได้หลายเวทีทุกคนบอกว่าเลี้ยงสัตว์น้ำเลี้ยงกุ้งนะครับน้ำแย่ผมบอกว่าไม่ใช่คิดใหม่ซะสิ่งที่นะครับหลายๆคนกำลังนะครับหลายๆคนเข้าใจผิดนะครับสำหรับการนะครับธุรกิจการเลี้ยงกุ้งคือเป็นแหล่งของสารสิ่งผมว่าไม่ใช่ถ้าบอกว่าน้ำเลี้ยงกุ้งเป็นน้ำที่คุณภาพไม่ดีนะกุ้งอยู่ไม่ได้นะครับ ในส่วนของแนวทางการจัดการให้อาหารผมให้อย่างนี้ว่าในพวกให้ลุงปั้มว่าพวกเรามีมาตรฐานการให้อาหารอยู่แล้วแต่ว่านะครับการให้อาหารนั้นปกติเราให้ตามเกณฑ์นะครับมีแต่ละบริษัทก็มีเกณฑ์มาตรฐานในการให้อาหารอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือเมื่อใดก็ตามที่สัตว์ป่วยนะครับต้องคิดใหม่ว่าในช่วงสัตว์ป่วยนั้นการให้อาหารนี้ต้องเบาไว้ก่อนและที่สำคัญครับเมื่อไรก็ตามนะครับที่เกิดปรากฏการณ์ในต่อไปนี้นะครับจำเป็นที่ต้องใช้การจัดการควบคุมการให้อาหารอย่างเช่นช่วงเปลี่ยนถ่ายน้ำร้อนจัดฝนตกติดต่อกันฟ้าครึ้มติดต่อกันหรือช่วงฤดูหนาวนะครับตรงนี้นะครับเป็นแนวทางกว้างเดี๋ยวผมจะเน้นครับว่าในส่วนที่มีความสำคัญในส่วนของการให้อาหารนั้นมันอยู่ที่ไหนนะครับประโยชน์มากมายครับที่สำคัญในส่วนของการควบคุมการให้อาหารสิ่งสำคัญก็คือนะครับประโยชน์ที่เราได้นะครับมากมายอย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้อันแรกคือแน่นอนครับเมื่อไรก็ตามที่เราควบคุมอาหารอย่างเป็นระบบเราสามารถลดค่าใช้จ่ายหรือต้นทุนการผลิตได้สิ่งสำคัญอย่าหวังไม่ว่ากินเยอะๆแล้วสัตว์มันจะโตดีกินเยอะๆแล้วมันสูญเสียพลังงานในการขับออกเยอะเหมือนกันเรื่องการลดของเสียสิ่งขับถ่ายลดการแพร่กระจายเชื้อโรคอย่างได้ผลครับเพราะอะไรสำคัญเลยครับว่าอาหารเหลือสิ่งขับถ่ายนั่นคืออาหารของเชื้อโรคเอาไว้ก่อนนอกจากนี้ยังสามารถลดการสะสมสารอินทรีย์ลดการเสื่อมโทรมของบ่อและเพิ่มอายุการใช้งานของบ่อได้ด้วย ประเด็นต่อไปครับในส่วนของการจัดการในส่วนของระบบนิเวศก็คือคุณภาพน้ำมีคุณภาพน้ำมากมายครับแต่ผมไม่สนใจแต่สิ่งสำคัญก็คืออยากให้พวกเราได้เข้าใจว่าแน่นอนครับคุณภาพน้ำเป็นส่วนที่มีทั้งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้นะครับตัวที่ควบคุมไม่ได้หลายๆตัวส่งผลกระทบต่อการเลี้ยงกุ้งของเราโดยตรงนะครับอย่างเช่นฝนตกฟ้าครึ้มติดต่อกันอะไรก็แล้วแต่การเพิ่มหรือลดของอุณหภูมินะครับมันส่งผลต่อเนื่องนะครับในระบบการเลี้ยง สิ่งสำคัญผมอยากให้เห็นภาพนี้ครับภาพนี้ผมเก็บข้อมูลอย่างละเอียดภายในบ่อเลี้ยงสิ่งที่ผมพบคืออะไรครับในช่วงที่มีการตายของกุ้งหรือว่ามีการระบาดของโรคหนักๆสิ่งที่ผมเห็นอะไรโดยเฉพาะช่วงอากาศร้อนอากาศที่ช่วงที่มีอากาศเพิ่มสูงขึ้นผมเห็นอะไรครับสิ่งที่ผมเห็นนี่คืออุณหภูมิน้ำครับมี2บ่อผมใช้เครื่องมืออัตโนมัติเก็บข้อมูลอย่างละเอียด30 นาทีทุกๆ30 นาทีผมไม่พัดครับนี่คือ1 วันนี่คือ1 วันนี่คือ1 วัน1 วันที่เกิดขึ้นนะยอดมันก็คืออะไรครับเมื่อไหร่ก็ตามที่สังเกตว่าช่วงไหนก็ตามที่อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นอุณหภูมิน้ำนะครับแตะสัก33 34สิ่งที่ผมเห็นคืออะไรครับเห็นเหมือนกับผมไหมถ้ามันแตะ33 34เมื่อไหร่กุ้งกินอาหารแบบไหนครับกินอาหารประเภทที่โคตรดุครับโคตรดุยังไงกินแล้วกินบางทีให้แทบไม่ทันบางคนเนี่ยขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพถีบถุงอาหารลงบ่อเลยครับเพราะอะไรครับการเร่งเร้ามันถูกเร่งเร้าด้วยสภาพบางอย่างผมใช้อย่างนี้เลยครับว่าถ้าหลักการจัดการง่ายๆคือว่าเมื่ออะไรก็ตามที่สภาพอากาศเพราะอะไรครับอุณหภูมิน้ำมันแปรผันตรงตามสภาพอากาศใช่ไหมเมื่ออะไรก็ตามที่อุณหภูมิอากาศแตะ38 องศาใช้ได้ผลดีมาก38 องศาส่งผลทำให้คุณภาพน้ำแตะที่32 33ปิ่นๆช่วงนั้นไปดูเลยครับว่ากุ้งกินอาหารแบบไหนกินอาหารมากกว่าปกติซึ่งนี่ครับติดกับเกษตรกรเรากำลังติดกับเพราะอะไรโอ้เอาอีกลูกแบบนี้ดีแน่นอนแบบนี้เร็วแน่นอนจับเร็วแน่นอนแต่หารู้ไหมว่าสิ่งนั้นพวกเรากำลังโดนติดกับธรรมชาติครับการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิลดลงไม่มีปัญหาถ้าต่ำกว่า25มันไม่กินอาหาร
หรือนะครับใช้เวลาประมาณ2-3 วันแล้วกลับมากินใหม่แต่ถ้าอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นมันหลอกเราติดกับครับให้อาหารมันมากเป็นพิเศษเราก็ดันอาหารเรื่อยๆหลังจากนั้นล้มง่ายๆแบบนี้ปกตินะครับนี่เครื่องการกินอาหารเป็นแบบนี้แต่ทุกท่านไหมครับเกษตรกรเราให้แบบนี้ส่วนใหญ่นะครับให้แบบนี้แบบไหนแบบเผื่อไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนประเด็นสำคัญครับหัวใจสำคัญใครจะบอกว่าพารามิเตอร์นี้ไม่มีความสำคัญนะครับสำหรับผมเคยไปฟังสัมมนาว่านำพีฝรั่งบอกว่าพารามิเตอร์นี้โอ้โหมันแค่คาร์บอเนตสำหรับผมนี่คือหัวใจครับหลักการบริสนามตรงนี้คือหัวใจคืออะไรครับอะคาไลน์คือด่างที่เรารู้จักนะครับความเป็นด่างที่เรารู้จักเพราะอะไรครับง่ายๆพวกเรารู้จักกันดีว่ามันทำให้การป้องกันการเปลี่ยนแปลงของคุณภาพน้ำโดยเฉพาะอะไร pH คุมอะไร pH คุมความพิษของสารบางอย่างนะครับคุมความพิษของสารบางอย่างคุมอะไรอีกครับคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่ในตัวกุ้งทำอะไรอีกที่สำคัญป้องกันไม่ให้แพลงก์ต้นตายป้องกันไม่ให้แพลงก์ต้นตายซึ่งเกิดขึ้นบ่อยครั้งมากในระบบนิเวศของบ่อเลี้ยงกุ้งสุดท้ายคือนะครับมันเพิ่มแร่ธาตุช่วยในการเพิ่มแร่ธาตุให้กุ้งสามารถนำไปใช้ได้โดยตรงตอนนี้เรากำลังใช้องค์ความรู้นี้ผิดๆอย่างเช่นอะไรครับส่วนใหญ่ทุกคนตรวจด้วยครับพารามิเตอร์นี้ตรวจใช่ไหมตรวจครับตรวจแบบไหนวัดตัวท่ออะไรหลอกตาครับผมบอกว่าเลยวัดตัวท่ออะไรหลอกตาเพราะอะไรผมจะบอกว่านะครับเป็นแบบนี้ผลกระทบนะครับของการเลี้ยงเมื่อไหร่ก็ตามที่อะไรเปลี่ยนมีปัญหาทันทีแกว่งมีปัญหาทันทีเป็นแบบนี้ครับอย่างเช่นบ่อไหนที่อะไรไม่ดีสุดท้ายแล้วสิ่งที่พบก็คือนะครับสีน้ำนู้นแบบนี้เปลี่ยนสีน้ำเปลี่ยนจากสีหนึ่งเป็นสีหนึ่งเขียวเป็นเขียวอ่อนเขียวเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เมื่อไหร่เสร็จทันทีครับเพราะอะไรแพลงก์ต้นตายพวกนี้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นระบบนิเวศในบ่อเลี้ยงต้องใช้ออกซิเจนปริมาณมหาศาลในการเอาไปย่อยสลายเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวแพลงก์ต้นก็ตายแบบนี้ไม่เหลือบ่อยครั้งเกิดบ่อยครั้งแต่พวกเราไม่เป็นไรวัดอะไรวัดทูท่ออะไรผมอยากทำความเข้าใจกับพวกเราว่าในส่วนของอะคาไลน์จริงแล้วมันมีหลากหลายรูปแล้วรูปไหนที่เราต้องการรูปนี้ใช่ไหมรูปนี้ใช่ไหมรูปนี้ใช่ไหมในรูปไหนที่เราต้องการเราต้องการรูปนี้ครับเราต้องการรูปนี้นะเพราะอะไรรูปนี้เอาไปใช้ทำอะไรนี่เลยครับตัวป้องกันการเปลี่ยนแปลงpHของน้ำตัวอื่นมีประโยชน์ไหมนี่คือสมดุลของมันครับมันเป็นแบบนี้ถ้าเราต้องการนะครับตัวอื่นเป็นไงทำให้ทรายทำให้อะไรสำรองทำให้ทรายให้กับแพลงก์ต้นไม่ดอกครับฟาร์มไหนที่ใช้นะครับควบคุมอะคาไลน์ให้ดีสม่ำเสมอไม่มีปัญหาและที่สำคัญนะครับตัวนี้พุ่งเอาไปใช้ได้นะครับใช้ในการเอาไปใช้ในการสร้างผลโดยตรงนะครับในส่วนของการรักษาระดับความเป็นด่างในระบบนิเวศผมว่าทำได้ง่ายๆนะครับทำยังไงนะครับอยากได้ไบคาร์บอเนตใช่ไหมไปซื้อโซเดียมไบคาร์บอเนตมาของแท้กิโล 4,000 บาทเอาไหมไม่มีความจำเป็นครับผมบอกเลยว่าวิธีการรักษาความเป็นด่างผมบอกว่าง่ายๆใช้ปูนขาวแต่สำคัญนะครับปูนขาวที่ผมแนะนำใช้คือเป็นปูนคาร์บอเนตครับในอัตราประมาณเท่านี้ผสมน้ำสาดเป็นระยะผสมน้ำสาดเป็นระยะแล้วใส่ตัวไหนครับใส่เวลากลางคืนเพราะอะไรมีประโยชน์ครับมีเทคนิคครับทำไมต้องใส่กลางคืนตอนนี้ผมเห็นพวกเราเป็นครับโยนปูนโคมทุกวันเวลากลางวันนี่แหละทำไมต้องใส่กลางคืนเวลาไหนเวลาที่ดีที่สุดก็คือเวลาละครดีเท่าไหร่ดีนะครับ2 ทุ่ม 3 ทุ่มบางคนพวกนี้อาจารย์ไม่ชอบช่วงนี้ดูละครนะครับทำไมต้องใส่ช่วงนั้นครับนะครับแต่สิ่งสำคัญเดี๋ยวผมจะบอกว่าการใส่ปูนเป็นสิ่งหัวใจสำคัญของการรักษาอะคาไลน์รักษายังไงแต่ต้องมีประเด็นครับว่าถ้าน้ำสีอ่อนอยู่แล้วให้เลือกใช้ตัวนี้ให้ใช้ดูไหมเพราะอะไรถ้านะครับอย่าลืมนะน้ำสีอ่อนเช่นน้ำสีอ่อนไม่เข้มให้ใช้ดูไหมแต่ถ้าน้ำสีเข้มจัดแล้วให้เลือกใช้ตัวนี้เพราะตัวนี้ระวังครับถ้าน้ำสีเข้มแล้วใส่โดโลไมต์ลงไปรับรองครับน้ำสีน้ำเข้มขึ้นมาแล้วแผงต้นตอบได้ง่ายๆทำไมต้องใส่กลางคืนนะครับผมตอบง่ายๆเลยว่าในการนะครับการที่เราใส่ปูนกลางคืน
มีประโยชน์หลายอย่างอย่างเช่นหนึ่งปูนทุกตัวเวลากลางวันเป็นครับ pH สูงปูนทุกตัวจ้างให้ก็ไม่ละลายอันที่สองสิ่งที่เราได้ก็คือกลางคืนมีคาร์บอนไดออกไซด์สูงการใส่ปูนคาร์บอเนตลงไปทำอะไรครับทำยากับคาร์บอนไดออกไซด์จะได้อะไรได้ดังออกมานั่นคือหัวใจครับหลายคนไม่เข้าใจนะแบบนี้ไม่เอาโยนปูนคงๆกลางวันแบบนี้ไม่เอาครับใส่ปูนตัวไหนได้ปูนตัวนั้นใช่ไหมเพราะอะไรครับกลางวันนั้น pH สูงรับรองครับปูนตัวละลายได้ยากและปูนที่ใช้ให้เลือกใช้นะครับในส่วนของปูนมาฤดูลงไม้เป็นหลักนะครับหัวข้อสุดท้ายผมขออนุญาตใช้เวลานิดนึงนะครับสุดท้ายนะครับ นิดนึงครับในส่วนของโปรไบโอติกการใช้โปรไบโอติกนั้นถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับถือว่าเป็นตัวช่วยอะไรครับเป็นตัวช่วยปรับสมดุลของแร่ธาตุและพลังงานนะครับเป็นตัวหมุนแร่ธาตุพลังงานในระบบบ่อนี้โดยเฉพาะยิ่งผู้ใช้ตัวแล้วต้องมีความจำเป็นแน่นอนครับเราได้ประโยชน์จากอะไรโปรไบโอติกเอาไปใช้ทำอะไรนะครับในทางบริษัทน้ำแน่นอนครับเอาไปใช้ควบคุมโรคสัตว์น้ำกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็โปรไบโอติกบางตัวให้สารอาหารแล้วก็ย่อยสลายสารอาหารบางอย่างที่จำเป็นให้กับผู้และที่สำคัญครับปรับปรุงคุณภาพน้ำอย่าลืมครับหัวใจสำคัญในการใช้โปรไบโอติกก็คืออย่าลืมครับว่าโปรไบโอติกคือจุลชีพคือสิ่งมีชีวิตมันเกิดได้มันต้องตายได้ดังนั้นหัวใจสำคัญของการใช้โปรไบโอติกก็คือใช้น้อยๆแต่บ่อยครั้งนับน้อยๆแต่บ่อยครั้งและที่สำคัญก็คืออากาศขาดไม่ได้ครับส่วนสำคัญครับสุดท้ายสำหรับหัวข้อที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือในส่วนของหลักการที่บอกบริษัทน้ำเพราะอะไรครับทำไมผมต้องมาพูดถึงประเด็นนี้เพราะว่าการดูเตรียมบอกบริษัทน้ำมันถือว่าเป็นรากฐานที่มันคงสำคัญที่สุดสำหรับการเริ่มต้นของบริษัทน้ำหลักการบริษัทน้ำถามว่าเราเตรียมบอกเพื่ออะไรนับไปหลายคนเตรียมบอกเพื่ออะไรกำจัดสารอินทรีย์ฆ่าเชื้อโรคนะครับกำจัดศัตรูปลากำจัดศัตรูกุ้งถามว่าถูกไหมครับเป็นคำตอบที่ถูกไหมเป็นคำตอบที่ถูกแต่ตรงนี้ถูกต้องมากที่สุดครับหลายๆคนชอบหมายเลขสองฆ่าเชื้อโรคแต่เป็นคำตอบที่ผิดเลยความจริงแล้วนะครับการเตรียมบอกนะครับการเตรียมบอกก็คือนะครับมีเพื่อส่งเพื่อแล้วคงความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำคงความสมบูรณ์ของบ่อบริษัทน้ำเลยคงความสมบูรณ์ยังไงนะครับก็คือนะครับเราจะพูดง่ายๆคือเปลี่ยนของเสียเป็นของดีนั่นเองนะครับแบบนี้ชอบไหมชอบทำกันอยู่เท่าไหร่ครับทำเท่าไหร่ไปดูครับที่ผ่านมาเราทำอยู่ 40% ทำแบบนี้นะครับเตรียมบอกแบบนี้ชอบเพราะอะไรเร็วรวดเร็วใช่ไหมหรือชอบแบบนี้ครับชอบไหมแบบนี้เลยแบบนี้ดีไหมนะครับแบบนี้ไถขึ้นดันขึ้นแล้วก็ปาดแบบนี้นะครับเสริมการดินทำน้อยครับเสริมการดินทำน้อยถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับแต่มีประโยชน์ในระยะสั้นๆแบบนี้ชอบไหมชอบไหมชอบที่สุดเลยตากให้แห้งตากแป้งบอดขาวโพลนเลยสุดๆแข็งประเภทไหนตากให้แห้งเลยประเภทนี้ตัวนี้ข้ามได้หรือแบบนี้ดีเอาแบบนี้ดีไหมแบบนี้เป็นวิธีฮอตฮิตครับพออะไรเอาให้แห้งเลยนะครับตากบ่อให้แห้งแห้งเสร็จเลยนะครับชอบส่วนใหญ่ทำแบบนี้ถามว่าทั้งหมดนี้แบบไหนถูกที่สุดครับผมยังไม่ตอบแต่สิ่งสำคัญการเตรียมบ่อนะครับการเตรียมบ่อต้องรู้จักก่อนการใช้วัสดุปูนมีความสำคัญมากครับการเตรียมบ่อต้องทำคู่กับการเตรียมการให้วัสดุปูนนะเพราะนี่ครับนี่คือวัสดุปูนที่เราใช้นะครับเราใช้ประโยชน์จากพวกนี้แต่ความจริงแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวัสดุปูนที่ใช้ในการเตรียมบ่อบอกเลยครับว่าตัวนี้ครับเหมาะสมที่สุดปูนมาฤดูลมไม้เป็นหลักมาฤดูลมไม้เป็นหลักทำไมต้องมาฤดูลมไม้หลายๆคนชอบปูนร้อนเป็นไงปูนร้อนอันแรกหรือว่าปูนที่เกษตรกรชอบใช้มากที่สุดตัวนี้ก็คือตัวนี้ปูนขาวแคลเซียมไดออกไซด์เองครับใส่วันแรก21ทุกสิ่งทุกอย่างตายหมดครับของเสียสิ่งถ่ายยังเหมือนเดิมตากให้แห้งของเสียสิ่งถ่ายยังเหมือนเดิมยังอยู่ที่แล้วล่ะแล้วอะไรคือหัวใจสำคัญของการบริษัทของการเตรียมบ่อผมให้สั้นๆเลยว่านี่คือจุลินทรีย์ครับถ้าจุลินทรีย์อยู่ไม่ได้รับรองครับเตรียมบ่อไม่มีประโยชน์มันต้องการอะไรความชื้นมันต้องการอะไรอีกครับมันต้องการpHที่เหมาะสมมันต้องการอากาศมันต้องการสารอินทรีย์ทำไงล่ะ
ความชื้นทำไงอย่าตากบ่อแห้งครับเพราะการตากบ่อแห้งคือการฆ่าจุลินทรีย์อันที่สองคือเพียที่เหมาะสมทำไงวัสดุปูนครับการให้อากาศทำไงกลับไปที่หน้าดินทำอะไรแล้วแต่ธาตุไขปวนทำเลยนะครับสารที่สี่ทำไงครับผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องเอาดินบอกเพราะนั่นคือแหล่งของแร่ธาตุพลังงานแหล่งของพลังงานสารอาหารนะครับแร่ธาตุที่มีประโยชน์ง่ายๆขอจบด้วยนะครับตรงนี้ว่าหลักการกินบ่อทำยังไงครับสูบน้ำออกปุ๊บอย่าตากบ่อแห้งครับสูบน้ำออกหมาดๆลงปูนทันทีปูนอัตรานี้ครับ100-160 กิโลกรัมต่อไร่ทิ้งไว้7 วันอย่าตากบ่อแห้งเลยครับบ่อไหนซึ่งเคยเกิดโรคซ้ำซากเกิดแล้วเกิดอะไรแล้วแต่ตัดด้วยปูนร้อนครับนี่คือปูนร้อนที่มีประโยชน์ตรงนี้ครบ1 สัปดาห์ทำไงกลับหน้าดินธาตุไขปวนตามสะดวกครับกลับแล้วทำไงนะครับใช้ปูนนะครับทำแบบนี้ 2-3 ครั้งขอให้ทำอย่างนี้ 2-3 ครั้งนะเวลาหน้าฝนทำไม่ได้ยอมรับหน้าฝนทำไม่ได้แต่ช่วงไหนถ้าพักบ่อยาวๆกลับมาทำแบบนี้ครับเพื่ออะไรทำให้คุณภาพดินกลับขึ้นมาเตรียมน้ำรอบใหม่นะครับดูครับถ้าไขปวนนะครับเตรียมน้ำรอบใหม่ดูได้เองว่าเตรียมบ่อสมบูรณ์แล้วดูที่สีดินอย่างเดียวเป็นครับสีดินถ้าเปลี่ยนจากสีดำมาเป็นเทามาเป็นน้ำตาลนั่นแสดงว่าเตรียมบ่อเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในบ่อคือมีแต่ปุ๋ยล้วนๆโดยเฉพาะปุ๋ยไนเตรตครับซึ่งอัตราเป็นไงครับถ้าไขปวนมีอยู่ 4% นะครับเดือนแล้วนะครับข้อดีนะครับผมขอจบนะครับในส่วนของอีกสัก2 สไลด์ก็แล้วกันว่านะครับหลังจากที่เตรียมบ่อเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราพบก็คือเราได้สิ่งสำคัญบางอย่างกลับมาโดยเฉพาะอาหารธรรมชาตินะครับแน่นอนครับดูครับว่าบ่อนี้เตรียมไม่ดีอันนี้เห็นชัดเจนครับตายตั้งแต่สัปดาห์แรกไวเปลือกก็เหลือรอดเยอะแต่สุดท้ายเป็นปัญหาครับสิ่งที่เตรียมบ่อดีแล้วการเตรียมบ่อดีเราจะได้อะไรกลับคืนมานี่ครับนะครับแพลงก์ต้นพืชตามด้วยแพลงก์ต้นสัตว์ในระบบนิเวศตัวนี้ครับคือสิ่งที่ต้องการสิ่งที่ลูกกุ้งต้องการคือตัวนี้นะครับควบคุมต่างๆง่ายมากและสำคัญพิสูจน์แล้วว่าบ่อไหนที่เตรียมบ่อดีๆสิ่งที่พบก็คือลูกกุ้งมีความสม่ำเสมออัตราการรอดตายสูงกว่าแน่นอนครับถ้าเตรียมไม่ดีเตรียมบ่อไม่ดีคืออะไรเราได้พวกนี้กลับมาน้ำสีเขียวเข้มเร็วมากและดอกเร็วมากนั่นคืออะไรเราได้พวกนี้ไม่ได้เป็นห่วงโซ่อาหารครับเกิดขึ้นมาแล้วดอกลงไปเกิดตายเป็นแบบนี้สุดท้ายนะครับทั้งหมดทั้งมวลมานะครับก็เป็นสิ่งที่ผมได้ให้ข้อมูลไปแล้วก็หวังว่านะครับตรงนี้จะสามารถเชื่อมโยงนะครับว่าทำให้พวกเราเห็นว่านะครับถ้าจะรักษาระบบนิเวศทั้งบ่อเลี้ยงเองนะครับระบบนิเวศของแหล่งเลี้ยงมีความสำคัญครับเราต้องทำก่อนทำอะไรก่อนครับระบบนิเวศของบ่อเลี้ยงเพราะอะไรครับตราบใดที่เรายังเลี้ยงกุ้งเราต้องพึ่งพาระบบนิเวศภายนอกดังนั้นก็คือการรักษาระบบนิเวศในบ่อเลี้ยงเราก็จะเป็นการรักษาระบบนิเวศนะครับภายนอกของบ่อทำให้เรานะครับสามารถเลี้ยงกุ้งนะได้กลับไปที่เรา ขอเสียงปรบมือให้อาจารย์นะครับขออนุญาตนิดนึงครับเนื่องจากว่าทางคณะพิธีกรเนี่ยครับได้ทราบมาว่าอาจารย์เองได้มีการทำงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความหลากหลายทางสายพันธุ์นะครับไปเอาเลยนะครับเรียนเชิญครับ ระยะต่อเนื่องนะครับว่า ไปนะครับไว้ช่วงหลังนิดนึงนะครับผม นะครับผมมาเล่าให้ฟังว่าตอนในปัจจุบันนี้เราพยายามจะตอบคำถามอะไรบางอย่างให้กับเกษตรกรนะครับก็เป็นโครงการซึ่งได้รับการสนับสนุนจากวชนะครับก็มีโปรแกรมหน้าหลังนะครับเราก็จะมุ่งหวังที่จะพิสูจน์ให้เห็นบางอย่างว่าในปัจจุบันสายพันธุ์นี้ในบ้านเราซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยที่เป็นข้อสงสัยในบ้านนี้นะครับพิสูจน์ตรงนี้ให้เห็นว่านะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับสายพันธุ์ของกุ้งเรานะครับอย่างที่บอกครับว่าผมมีคร่าวๆว่าในส่วนของการเลี้ยงกุ้งในบ้านเราซื้อเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะเราสายพันธุ์กุ้งขาวเข้ามาเน้นโตเร็วเป็นหลักแล้วก็คัดพันธุ์ในประเภทการเลือดชิดมีในส่วนของความหลากหลายทางพันธุกรรมต่ำขึ้นกับซึ่งความหลากหลายทางพันธุกรรมนี้แน่นอนครับประชากรของชีวิตโดยทั่วไปถ้ามีความหลากหลายสูงก็จะมีความสามารถในการปรับตัวอยู่รอดได้ดีดังนั้นก็คือในส่วนของสายพันธุ์เป็นประเด็นหนึ่งเป็นปัจจัยที่ทุกคนตั้งคำถามนะครับซึ่งแน่นอนครับ
การที่มันมีความผิดเพี้ยนทางพันธุกรรม มันทำให้เกิดผลกระทบต่างๆหลายอย่างตามมา อย่างเช่นครับอัตราการเติบโตใช่ไหมอัตราการรอดตายต่ำลงอัตราการฟักต่ำลงการพิการต่ำลงหรือแม้แต่การไวต่อเชื้อ ซึ่งหลายๆคนตั้งข้อสันนิษฐานว่าเฮ้ยไอ้ตัวนี้หรือเปล่านะครับสายพันธุ์นี้หรือเปล่าเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคทำให้เราเลี้ยงกุ้งตรงนี้นะครับธุรกิจการเลี้ยงกุ้งเราประสบปัญหาอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะครับที่ผ่านมาลงไปเลยครับว่าตอนนี้สิ่งที่เราพบคืออะไรครับในปัจจุบัน แม้แต่กุ้งปกติน่าสนใจไหมครับว่าแม้แต่กุ้งปกตินะครับยังยอมให้เชื้อโรคต่างๆอยู่ในตัวมัน เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นเพราะว่าผมทำงานเมื่อ 20 ปีก่อนผมไม่เคยเจอลักษณะแบบนี้ แม้แต่กุ้งปกตินะครับนะยังมีเชื้อโรคอยู่ในตัวมันหลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียโรคโปรโตซัวแนวทางในการศึกษาของเราก็คือเราใช้นะครับเทคนิคทางด้านอนุชีววิทยาเช่นโมเลกุลาร์เข้ามาช่วยโดยการใช้พวกไมโครสแตนไลน์มาร์เกอร์นะครับซึ่งปกติแล้วตัวนี้มีความได้เปรียบนะครับถือว่าเป็นเครื่องมือที่มีความแม่นยำในการตรวจสอบนะครับหาความสมานของนะครับความหลากหลายทางพันธุกรรมซึ่งในปัจจุบันมีคนทำเยอะโดยเฉพาะล่าสุดจีนทำไปแล้วจีนพบบางอย่างอะไรหายไปครับนะครับถึงแม้ว่าระดับความหลากหลายยังมีแต่นะครับระดับพันธุกรรมบางอย่างเริ่มถดถอยลงไปหายไปจากในส่วนของนะครับในส่วนของนะครับระดับจีโนมหรือว่าสารพันธุกรรมของกุ้ง วัตถุประสงค์โครงการก็คือเพื่อที่จะศึกษาความหลากหลายนะครับหลากหลายของครอบครัวผมเน้นที่ว่าอันแรกคือเราทำกับครอบครัวของกุ้งพ่อแม่พันธุ์กุ้งก่อนอันที่สองก็คือหาความหลากหลายนะครับของกุ้งที่เลี้ยงในบ่อซึ่งนะครับมีลักษณะของการเกิดโรคตายด่วนแล้วก็พยายามที่เชื่อมโยงความสัมพันธ์ตรงนั้นนะครับซึ่งขั้นตอนการวิจัยคร่าวๆนะครับตอนนี้เราได้ทำไปแล้วก็คือเราเก็บพ่อแม่พันธุ์ทั้งในส่วนของตะวันออกและใต้นะครับประมาณสัก 7-8 ครอบครัวนะครับเราเก็บข้อมูลมาแล้วก็ใช้นะครับไมโครสแตนมาร์เกอร์ซึ่งมีความแม่นยำนะครับตรวจสอบแล้วเดี๋ยวชี้ดูว่ามีความแม่นยำยังไง มาใช้ในการตรวจสอบนะครับความหลากหลายทางพันธุกรรมแล้วก็เราจะพยายามอธิบายความหลากหลายทางพันธุกรรมของกุ้งที่เราเลี้ยงอยู่ตรงนั้นที่พ่อแม่พันธุ์ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับมีพารามิเตอร์ทางด้านพันธุศาสตร์หลายๆตัวนะครับเช่นเดียวกับนะครับในการทำการวิจัยคือเราทำควบคู่กันไปก็คือการตรวจสอบการปนเปื้อนของเชื้อโรคนะครับว่ากุ้งพ่อแม่พันธุ์ที่เรามามีการปนเปื้อนของเชื้อโรคพวกนี้อยู่หรือเปล่านะครับส่วนที่สองคือเรานะครับเป็นงานที่เพิ่มขึ้นมาตอนแรกก็จะทำในส่วนของพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวแต่ในที่นะครับประเด็นสำคัญก็คืออยากทราบว่ากุ้งที่ป่วยนะครับกุ้งที่ป่วยในโรคEMSตรงนี้นะครับมันมีลักษณะทางพันธุกรรมแตกต่างกับผู้ที่เกษตรกรเลี้ยงผ่านหรือเปล่านะครับเราก็เซตการทดลองขึ้นมาอีกการทดลองหนึ่งแล้วก็ใช้มาร์กเกอร์นะครับอันเดียวกันนั่นแหละนะครับเทคนิคเดียวกันนะครับตอนนี้เราเริ่มมาได้ประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนนะครับก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างนะครับการทำอะไรตอนนี้เก็บข้อมูลสารพันธุกรรมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็อยู่ระหว่างการที่จะนะครับวิเคราะห์ผลนะครับซึ่งเราเบื้องต้นนะสิ่งที่เราจะให้คำตอบกับเกษตรกรได้ก็คือหนึ่งครับว่ากุ้งพ่อแม่พันธุ์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้แหล่งพันธุ์ต่างๆมีความหลากหลายทางพันธุกรรมหรือเปล่าอันที่สองนะครับเราจะพยายามเชื่อมโยงนะครับว่าไอ้กุ้งที่เป็นโรคนะครับมันมีความถดถอยทางพันธุกรรมเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับผลการศึกษาเบื้องต้นนะครับเราได้เก็บข้อมูลนะครับเป็นแหล่งใหญ่ผมขออนุญาตไม่ใช้นะครับชื่อของฟาร์มก็แล้วกันนะครับว่าเราเก็บมาแล้วนะครับทั้งหมด670 กว่าตัวอย่างนะครับพ่อแม่พันธุ์นะครับแล้วก็เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศแล้วก็พ่อแม่พันธุ์ที่มีการพัฒนาภายในประเทศแล้วก็รวมทั้งกุ้งที่เกิดภาวะตายโรคตายด่วนนะครับตาย20 วัน24 วันแล้วก็นะครับดูลักษณะให้เป็นไปตามนะครับให้เป็นไปตามลักษณะการตายที่เกิดจากตายด่วนเราก็เก็บมาเปรียบเทียบกับกุ้งที่ปกติสามารถเลี้ยงผ่านนะครับเลี้ยงผ่านไปสามารถเลี้ยงผ่านจนจับได้ครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะข้อมูลส่วนใหญ่นะครับก็ในส่วนพ่อแม่พันธุ์ผมก็อนุไหลไปแล้วสักประมาณ 30-40% นะครับส่วนการเก็บตัวอย่างแล้วตรวจสอบนะครับการปนเปื้อนของเชื้อโรคบางอย่างเป็นที่น่าสนใจว่านะครับพวกนี้ไม่เจอครับกรณีที่พ่อแม่พันธุ์
นะครับในโรงฟักในโรงเพาะฟักต่างๆที่ใช้พ่อแม่พันธุ์จากแหล่งต่างๆมีการเพิ่มตัวนี้อยู่ในระดับต่ำๆนะไอ้พวกนะครับเป็นกลุ่มของแบบเป็นกลุ่มของไม่ใช่โปรโตซัวนะครับเป็นกลุ่มของเชื้อราที่ว่าเอนโทรไซโตซูลพวกนี้อยู่ต่ำๆครับอันนี้น่าสนใจนะครับขณะที่กุ้งที่เก็บในฟาร์มนะครับพวกที่เป็นนะครับอีเมสไตนะครับก็มีการปนเปื้อนของตัวนี้นะครับแล้วก็ ESG ด้วยนะครับส่วนตัวอื่นผมทำมากกว่านี้นะครับเช่นเจลเจลัสก็ทำครับแต่ไม่ได้รายงานตรงนี้อยากให้เห็นภาพว่านะครับในส่วนของมูลโคฟักนะครับมีการปนเปื้อนของพวกนี้รวมทั้งกุ้งที่เราเก็บมากุ้งที่ป่วยมีการปนเปื้อนอยู่นี้ได้รับการทำแล้วก็ในส่วนของการวิเคราะห์ข้อมูลในปัจจุบันนะครับอย่างที่ผมบอกครับเราได้ทำเพราะแม่พันธุ์เริ่มทำไปแล้วนะครับแต่ประมาณ 30-40% นะครับมาร์กเกอร์พวกนี้เราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเป็นมาร์กเกอร์ที่มีความแม่นยำนะให้ผลจริงครับว่าเอามาจากคัดมาจากหลายๆตัวนะครับแต่สุดท้ายก็ได้ว่าจะใช้ 7-10 ตัวนะครับก็ให้ผลที่สามารถตรวจสอบได้ในห้องปฏิบัติการนะครับในการวิเคราะห์เบื้องต้นน่าสนใจตรงบางอย่างก็ว่าอย่างเช่นการใช้มาร์กเกอร์บางตัวนะครับเราพบว่ากุ้งที่นะครับกุ้งสายพันธุ์ซึ่งมีการปรับปรุงภายในประเทศนานๆมีลักษณะที่ผิดแผกไปจากปกติก็คือเขาสูญเสียลักษณะบางอย่างทางพันธุกรรมไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นข้อมูลซึ่งสร้างมาจากประมาณข้อมูลสักประมาณสัก 30-40% นะครับก็คาดว่าจะปิดโครงการภายในปีนี้นะครับก็จะเมื่อใดก็ตามที่ข้อมูลตรงนั้นเสร็จสิ้นก็จะได้มีโอกาสมาเล่าให้พวกเราฟังนะครับในส่วนของข้อมูลแค่นี้ครับ ครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับด้วยเวลาอันจำกัดจริงๆอาจารย์ก็สปีดเต็มที่นะครับทั้งส่วนของทั้งสองหัวข้อเลยนะครับตอนจริงๆแล้วในหัวข้อแรกนะครับของท่านอาจารย์ประพันธ์ศักดิ์นะครับบอกว่านิเวศบอกนิเวศนี่คำว่านิเวศนี่นะครับมันเป็นอะไรที่รวมกันหลายๆอย่างนะครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลาศึกษาหลายๆอย่างรวมกันนะครับก็หลายๆประเด็นที่อาจารย์ได้เน้นเรื่องของการเตรียมบ่อนะครับรวมทั้งการจัดการเรื่องของ